ต้นไม้ชนิดนี้มาค่ะเขามีรูปลักษณะเป็นสีส้มสดแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะลูกเขาจะใหญ่เขาเหมือนต้นโทงเทงบ้านเราเลยนะคะนัดเรียกต้นโทงเทงไม่รู้ว่าภาคอื่นเนี่ยจะเรียกว่าต้นอะไรนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นต้นโคมไฟจีนค่ะนัดไปหาชื่อจากอินเทอร์เน็ตมานะคะลูกเขาสีส้มแบบสีสดแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่าต้นเขาจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เวลาที่เขาแก่เต็มที่เนี่ยจะเป็นสีส้มสดแล้วก็สวยงามค่ะ